ตอนที่2ของขั้นตอนวิธีทำโครงสร้างเรือหรือกงเรือของเรือรบหลวง Sovereign of the Sea ซึ่งมีรายละเอียดขั้นตอนการผลิตมากมายสวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกันฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งหากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้
ได้กรงเรือในแต่ละตัวเป็นที่เรียบร้อยคลิปถัดไปในตอนที่ 3มาชมวิธีการประกอบกรงเรือซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรนั้นต้องไปติดตามชมกันมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปานนีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089 991 2901 ได้เลยนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งหากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้เพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำเนื้อหาคลิปในครั้งต่อๆไปและชมคลิปถัดไปของชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับสวัสดีครับ